สวัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีครับบยินดีต้อนรับนะครับสู่ช anel แฟนบอยโอ้ยเฮ้ยโอ้มันดีมันต้องชื่นชมอ่ะเอาจริงคือโอ้โหทั้งเนื้อเรื่องบทดำเนินการแสการดำดเนินงเรื่องแสงสีมุมกล้องกล้องทุกอย่างมันแบบอืเป็นมซีรีส์ที่มุมกล้องบ้ามากแบบคือพอเรากลัวมุมแคบไปเลยเนาะตอนเนี้ยจริง โลแวกไปหมดพอว่าเริ่มจับมุมแคบปุ๊บอีห่าเอ้ยตายห่าแล้วอะไรเหมือนเมื่อกี้อะตอนที่ทิวลิปไปบ้วนชาทิ้งอะก็จับมุมแคบอย่ากลัวว่าอีอีใบข้าวมันจะมายืนอยู่ข้างหลังนะ อันเนี้ยต้องยกเครดิตให้ซีรีส์นะเพราะว่าเขาอะปูเรามาตั้งแต่อีพีแรกเลยกับว่ากับอีอีเรื่องซีนกล้องใบแคบใช่ไหมใบข้าวอ่ะนางจะโผล่มาได้ทุกที่ตลอดเวลา ใช่คือช่วงอีพีแรกๆอ่ะใบคะมันยังไม่ดุขนาดนี้เใชออ่โทนของพอมันซีรีส์มันยังสว่างอยู่แต่เอรับแคบอนะใช่ แค่แล้วก็แล้วค่อยๆโผล่อ่ะโดไม่ดโผล่ไหมแล้วทีเนี้ยโดดโผล่ไหมมันมาโผล่ไหมเรื่อยๆไงมันมาอืเรื่อยๆว่าพอมกล้องแคบปุ๊บอีใบข้าวจะต้องมาจัดการอะไรสักอย่างหนึ่งสักเรื่องหนึ่งมาเรื่อยๆมาจริงเรื่อยๆอ่ะมันต้องโผล่มามันต้องยืนมองอยู่ตรงไหนเหรือมันต้องพุ่งออเข้ามา ใช่หรือไม่ก็แอบเห็นอยู่ตรงนี้แอบซ่อนอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่อย่างเงี้ยใช่เนี่ยแล้วพอมันแล้วเขาก็ปูว่า5 EPมาทิวลิปโดนกระทำมาตลอดเลยนะอืมไอคนดูก็จะแบบโอ้ยอีกแล้วอ่ะแล้วพอมาอีพีนี้ดิหนังสู้สาแก่มะพอสู้แล้วสาแก่นะแล้วก็ ไม่ได้ที่ยิ่งที่สาแก่กว่านั้นคืออีสิ่งที่เราเห็นว่านางบอกนางเหมือนให้อภัยอะสรุปแล้วไม่นะ หนังสู้ใช่อ่ะนางใช่คือนางไม่ประเจิดเขาเรียกไม่ประเจิดประเจ้อเนาะนางไม่ประเจิดประเจ้ออ่ะนางแบบเป็นคนมีนางเป็นคนฉลาดอ่ะเป็นคนทำมีตัวกึ๋นมีชั้นเชิมีกึ๋นงอ่ะคืออืส่วนมตัวป้ามองว่ายายใบข้าวก็รู้ว่าเหรอทิวลิปว่าทิวลิปก็สู้กับไม่ได้ไว้ใจนางเต็มที่อย่างเงี้ยเหรอใช่หมายถึงว่าต่างไม่ได้กลับคนต่างรู้มาหานางนี่หรอเต็มที่ใช่ว้ายเพราะว่าไก่เห็นตีนงูเหรอตัวคนอย่างใบข้าวอ่ะป้าว่านางฉลาดเว้ยเหรอแต่ลุงว่านางก็มีนะแอบไม่ฉลาดแอบเขาเรียกอะไรแอบหลุดไอเหมือนซีนนั้นน่ะซีนที่นางไปตัดสายไฟในกล้องอ๋อวงจรปิดอ่ะ คือแค่พตัดลาดนะสายไฟมันคือหลังจากนั้นนะถึงกล้องถึงจะไม่กลับภาพคือก่อนหน้านี้คือแปลกล้องมันกป่ะจับภาพมาหมดแล้วมันแปลกไงลุงคือนางอาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เปล่าเพราะว่า ก็เป็นไปได้เหมือนที่เหมือนถ้าเป็นเราอะไม่อันนี้คือเราไม่ได้แบบว่าอ่า discriminate นะแต่รู้สึกว่าอืมบางทีผู้หญิงอะอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับพวกวงจรอะเท่าไหร่ปะอาจจะแค่ว่าโทษนะคะทำลายไม่ใช่สายผู้หญิงค่ะสายไฟแต่ก็ไม่แล้วก็เข้าใจ ก็อาจไม่จะคิดเหมือนว่าไปทำลายสายไฟวงจรอะไรก็อาจจะคิดว่าภาพก็จะหายไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอจู่คิดดูว่าถ้าเวลาเกิดไฟดับเกิดขึ้นอะผู้ชายอะมันจะวิ่งไปหาคัทเอาท์เว้ยอืม โดยคืออันนี้คือภาพที่เห็นมาตั้งแต่เด็ก First เนาะแบบ priority เนาะ First priority เอมันต้องนำอมันไปที่ห้องไฟก่อนเลยคือไม่ว่าจะเป็นแบบตอนอยู่โรงเรียนที่เวลาไฟดับโรงเรียนอะครูเอผู้ชายวิ่งอ ไปคัทเอาท์เพราะอะไร ว่าต้องไปอาจจะไปเช็คก่อนว่าคัทเอาท์มันเอเขาเรียกอะไรนะมันอสับอัตโนมัติลงมาหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะใช้หรือเวลาไฟเกินอย่างเงี้ยคัทเอาท์มันก็จะสับลงอันนี้คือเริ่หรือเวลามตั้งแต่แรอยู่บ้ากนแบบอยู่บ้านอะไรอย่างนี้แล้วถ้าไฟดับคือพ่อจะเป็นพ่อที่เดินไปที่คัทเอาท์อ่ะเออแต่แม่แต่ยกเว้จะมีความไปนว่าข้างหาเทีบ้านดับยนไปหาด้วยนะ ไฟฉายยกเว้นว่าข้างบ้านก็ดับอะไรอย่างเงี้ยเอออันนั้นก็แต่อาจจะคือแม่จะไม่ต้องไปมีความแบบไปเช็คอย่างอื่นน่ะนึกอเออกปะแต่จะอไม่ได้พุ่งมาที่วงจรอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะเหลือเนี้ยมันเป็นมุมมองเล็กๆที่เขาใส่บอกว่าพอเป็นเกี่ยวกับพวกวงจรอะไรเงี้ยตัวใบข้าวอาจจะแบบก็ไม่ได้อาจจะเป็นโฟกัสไม่ได้มีความสนใจด้านเพราะว่านี้เพราะว่าก็เลยนางก็เรียนด้านหมอมาใช่ปะนางเรีได้ยนหมอกันใช่ไหมแก๊งเนี้ย เป็นหมอเก่งเป็นหมอหมอเลยถ้าเรื่องพวกเนี้ยนางอาจจะรู้เนาะเรื่องค่ะเคมีอย่างอีพีก่อืมอนๆนางอาจจะรู้ว่าเอ้ยนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่แต่พอเป็นมาเรื่องอาจจะเป็นไปได้ที่ป้าคิดนั่นแหละหรือไม่ก็หรอนางอาจจะคิดแค่อย่างที่ลุงว่าก็ได้แค่ไปทำตัดสายไฟนางก็คิดว่าภาพอาจจะหายไปอืมอะไรแบบเนี้ยฉันฉันแอบกลัวป่ะฉันแอบกลัวว่านางอะมีแผนการอืม แผนอะไรหมายถึงเรื่องกล้องวงจยังคิดรปิดเหรอไม่ออกไม่แต่ใช่ลุงว่าตรงนั้นมันไม่มีแผนมันทำแผนอะไรไม่ได้ไงเพราะตรงนั้นมันมีแค่นางไงคือป้าว่าตอนนั้นน่ะเหตุการณ์มันสดมากแล้วเออนางไม่ได้วางแผนมาว่าพี่คิวมันจะเข้ามาเแล้วนางออ ก็ไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่านางจะจิ้มพี่นางคิวจะจิ้มถูกมันเป็นเหตุป้องกันตัวเอาจริงๆเนาะ
คือจังหวะนั้นน่ะใบข้าวไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้อ่ะพอพี่คิวเข้ามาจะทำร้ายนางจริงๆอ่ะใช่แต่กลายเป็นก็เลยโดนว่าแบบคิวไปเลย คือ อีพี่คิวก็คือโดนคิวอุ๊ยชื่อเรื่องก็คือตายมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะ ไม่แต่คือพี่คิวอ่ะคือสมองอยู่ตรงนั้นเหรอคือคิดแต่เรื่องนั้นอ่ะ วันหนึ่งไม่ทำอะไรจริงๆมันคิดแค่มันมันแพร่พันธุ์ถึงได้ อย่างเดียวแพร่พันธุ์อย่างเดียวเลยพี่คิดว่า มันถึงได้บอกว่าอันนี้มันเป็นที่อะโคจรเนี่ยไฟมันก็จะแบบมีแต่อย่างเงี้ยคือแล้วมั่นมากด้วยพี่คิดว่าพี่เก่งกว่า ยังไงนะพี่คิว มั่นมากอ่ะคืออันเนี้ยคือความมั่นเป็นเหตุมันใช้มากอยู่ใช้ในกรอสิ่งนั้นบไปเลยคือใช้สิ่งนั้นนำทางอ่ะชีวิตอ่ะ อืมต่อไปทีนี้ก็คือไม่ได้นำแล้ว คือต้องเดินตามทูบแล้วทีนี้ ขึ้นขึ้นหิ้งไปคนแรกเลยค่ะ อ๋อก็นี่คือเป็นเป็นไปได้ตัวละคว่านาง รขึ้นหิ้งเหรอ ขึ้นหิ้งขึ้นหิ้ง เป็นไปได้อย่างที่ป้าบอกเลยนางอาจจะแบบว่าเขาเรียกอะไรมันเป็นเหตุซึ่งหน้าก็เลยคิดไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วคนเรามันก็ต้องมีอะไรบ้างที่ไม่เก่งเหรอวะคือแล้วถ้าอีกอย่างหนึ่งจะทำให้คือชีนางเก่งทุกอย่างมันก็เกินไปอีกอย่างหนึ่งคือนางเพิ่งจะคิวคนไปนางก็คงแบบสมองอืมมันอาจจะแบบเออเหรอนู่นนั่นนี่เพราะว่าอย่างที่เราบอกมันเป็นครั้งแรกที่นางทำไง อืมถ้าเกิดว่าเป็นครั้งต่อมานางอาจจะมีวางแผนความคิดมีนู่นมีนี่ไงแต่อันนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นเหตุสุดวิสัยด้วยจริงๆนางไม่ได้ตั้งใจที่จะจิ้มฆ่าด้วยซ้คือฉันว่าคือเอาอันนี้ละกันคือฉันว่าส่วนตัวคิดว่านางอ่ะเคยมาแล้วเคยคิวมาแล้วจากโรงเรียนเดิมแล้วคือนางอ่ะอ่ามีเขาเรียกอะไรอ่ะมีวิธีการจัดการอารมณ์ตัวเองได้ค่อนข้างดีมากำเพราะว่านางต้องรับมือกับแม่นางมาก่อนเพราะฉะนั้นอะไรที่แบบมันปิดมาหรืออะไรอย่างเงี้ยมีอะไรเหตุการณ์อ่ะนางจะฟึบเดียวแล้วนางจะคุมสติอยู่เหรอลุงว่าอีเพที่โรงเรีราะฉะนั้นยนนางยังไม่ทันถึงฆ่านะแค่แบบวางยาแล้วเข้าโรงพยาบาลเหมือนยายวาวาถ้าเป็นเหตุยังลาการณ์แบบเนี้ยดกรดอ่ะไม่แน่นางถ้าเป็นเหตุการณ์แบบเหมือนวาวาที่ทำร้ายร่างกายทำร้ายนางเคยทำมาแล้วไงแต่ลุงว่าเรื่องคิวคนเนี่ยนางจะทำเป็นครั้งแรกก็คืออีที่คิวเนี่ยแหละ ป้าคิดเหมือนลุงจำซีนกระจก็ไม่รู้กได้ปะคือป้ารู้สึกว่านางอ่ะเป็นคนที่มี potential ในการที่จะคิวคนได้แต่ยังไม่เคยเออทำนึกออกไหมยังไม่ถึงขั้นนั้นแค่แต่ว่าทำร้ายสามารถทำร้ายคนอื่นได้หน้าเออตาเฉยเออทำร้ายแต่เรื่องจิ้ทำร้ายมอ่ะคนอื่นได้โดยที่ไม่รู้สึกอะไรนั่อืนน่ะนางมทำได้ถ้างั้นก่อนจะเดาวต่อป้าพูดเรื่องที่ป้าจดให้ฟังก่อนสิฉันจะได้อ๋อ เอาไปคาดเดาต่อไม่ซีนกระคือซีนจกเหรอหน้ากระจกใช่ไหมใช่คือป้ารู้สึกว่าอันเนี้ยมันมีความแบบโคตรไซโคพาธเลยอ่ะคือคนเราอ่ะฆ่าคนอ่ะถ้าเป็นมอืนุษย์ปุถุชนมทั่วไปอ่ะแค่เราเดินเหยียบหอยแตกกรอบคาตีนอ่ะเรายังแบบรู้สึกแย่เลยอ่ะมันจะมีฮิริโอตปปะมันจะมีอะไรมันจะมีความรู้สึกแบบคุยมันชีวิตอ่ะเนาะแต่อันเนี้ยคืออืมจิ้มคนแต่พอมองไปในกระจกอ่ะมันจะมีมุมหนึ่งที่ชีเสียใจร้องเห็นปะ เออแต่สักแป๊บหนึ่งก็คือสวิตชอันเนี้ยคือป้ามองว่าซีรีส์อะกำลังจะเล่าให้เราฟังว่าเนี่ยคือไซโคพาธคืออืมเป็นคนที่กลบผิดชอบชั่วดีอืมมองความผิดชอบชั่วดีมันมีไหมมันมีเว้ยแต่ไม่เอาไม่เอาเข้ามาอยู่ในสมการความคิดเลยอ่ะเอ๊ะยใช่อมที่จะคราวกดที่แล้วไหมนะกดเรื่องนี้ที่ไปเนาะป้าเนาะจริงตัดที่ป้าทิ้งไปเลยพูดถึงเรื่องนี้มาก่อนไซโคแล้วอันหนึ่งพาธใช่ปะใช่ที่บอกว่าทำผิดแล้วแบบเขาเรียกไม่แคร์อะไรนะมันเออไม่ถูกเอามาคิดอ่ะมันเอมันไม่ถูกอประมวลอ่ะความรู้สึกด้านเออเนี้ยความผิดชอบชั่วดีมันไม่ถูกประมวลอยู่ในแบบสมองนางอ่ะ อืมอืม ถามว่ามันมีไหมทุกคนมีแต่ว่าไม่เอาแต่กดไว้ไม่เอามาใช้อืมแค่สิ่งนั้นมีประโยชน์กับเราพอเอออันนี้คืออันหนึ่งของไซโคพาธเหรอใช่หรือว่าเฉพาะอันนี้เท่านั้นส่วนคือเอางี้นะสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าไซโคพาธไม่ใช่โรคอืมอืมไซโคพาธเนี่ยมันเป็นแบบมันเป็นการเขาเรียกว่ามันเป็นความผิดปกติของบุคลิกภาพของคนแล้วกันมันไม่ใช่โรคนะมันเป็นแค่เทรดอะทีเนี้ยเพราะนั้นอะตัวอย่างใบข้าวอะถ้าถูกตำรวจจับเลยขึ้นมาต่อให้พูดว่าตัวเองเป็นไซโคพาธอะโทษก็รับเต็ม
ไม่มีการอ๋อเหรออะไรทั้งนั้นใช่ไม่ได้เป็นโรคจิตเวชอะไรอย่างงี้ใช่ไหมป้าไซโคพาธไม่ใช่โรคแต่อืมันเดมวิเอหรือมันผิดปกติจากคนทั่วไปอ๋อเหรออือ๋ออืมมไซโคตอนพาธมันแรกฉันน่ะเราก็มีความเข้าใจว่าไซโคพาธก็คือเป็นจิตเวชอะไรอย่างงี้เนาะใช่ไซโคพาธไซโคพาธเท่ากับเป็นจิตเวชที่เป็นจิตเวลาเวชแขนงหนึ่งทำอะไรอะไรผิดแล้วอย่างเงี้ยไม่ต้องรับโทษไม่ใช่ไซโคพาธเป็นความผิดปกติของสภาพจิตแต่ไม่ใช่โรคอืมเอออันนี้ไม่ใช่โรคอันนี้คืออาจารย์เราจะสอนเสมอว่าเราต้องแยกคนนิสัยไม่ดีกับคนที่ป่วยออกจากกันซึ่งอีไซโคพาธเนี่ยคือคนนิสัยไม่ดีอ๋ออ๋อเหรอเออนี่เอาจริงๆลุงเองก็เข้าใจว่าไซโคพาธคือเป็นโรคเหมือนกันเป็นโรคใชเกี่ยวกับจิตเว่ชอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไซโคพาธไม่ใช่โรคคือเพราะฉะนั้นน่ะอย่างที่ฉันเห็นในกระจกแบบนั้นนะฉันยังเข้าใจว่านางเป็นจิตเวชอย่างหนึ่งอ่ามันเหมือนกับซีรีส์เขาพยายามจะเล่าแหละว่าตัวละครตัวเนี้ยมันโยนผิดชอบชั่วดีทิ้งไม่เอามาคิดอืมอืมอือืมอืมอืมอืประมาณนั้นมประมาณนั้นแสดงว่าถ้านางโดนจับได้ตอนหลังก็ต้องรับโทษอยู่ดีนางรับโทษอืมรับโทษอ๋อเต็มใช่ไหมป้าไม่ได้มีแบบลดหย่อใช่ นอะไรอย่างงี้แต่คือเวลาแบบเหมือนกับเวลาเราเจอคนที่เป็นไซโคพาธอะไรเงี้ยเราก็มักจะมองไปข้างหลังแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นคนคนเนี้ยถึงอืมเติบโตมาเป็นแบบนี้มันซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเกือบ99%มันคือการเลี้ยงดูอ่ะหรือวัยเด็กที่เขาเติบโตมาทำให้เขาเป็นแบบนี้อ่ะอืมเออมันคงมีอะไรก็ดูมากดดันมากๆอะไรเงี้ยโอ้ถ้าเราเป็นนางเราก็เครียดนะอืมคือกลับไปถึงบ้านแล้วแบบคือเจอนางอาจจะโดแบบนั้นนสะสมมานานแหละเนาะจริแบบสะงสมมาเพราะว่าเราไม่ตอนเนี้ยคือแบ็กกราวน์นะของตัวละครของนางอ่ะเรายังไม่รู้ว่าพ่อเสียเพราะอะไรแล้วน้องอืคนที่เสียคมนนั้นน่ะเสียเพราะอะไรแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับชีวิตนางกระทบกับชีวิตนางอะไรยังไงอะไรเงี้ยคือคือเราก็จะเจอในวันธรรมดาเราอาจจะรับมือได้นะอืมแต่ในวันที่เราดาวน์อย่างเงี้ยแล้วเรามันต้องมาเจออย่างแล้วนี้อีกอะต้องเจอทุกวันเนาะเออนางคือเจอมันแบบทุกวันคือจริงๆแล้วพอเรามองย้อนกลับไปอ่ะเหมือนกับหนังหลายๆเรื่องอ่ะไซโคพาธมันว่าจะเกิดจากการที่คนคนนั้นอ่ะไม่สามารถที่จะล้างแค้นคนที่ทำกับเราได้อ่ะมันก็จะมาลงกับอ๋อเหรอใดๆอ่ะเหมือนกับตัวละครที่เราเคยดูหนังฝรั่งอ่ะที่เด็กๆถูกเพื่อนในโรงเรียนบูลลี่แต่ตอนนั้นน่ะตัวเองแบบทำอะไรไม่ได้เว้ยสู้ไม่ได้อืมพอโตขึ้นมามันกลายเป็นแบบคอตกต่อเนื่องอือะไรอย่างอ๋อเงี้ยขึ้นมาเพราะว่าแบบเหมือนกับไม่สามารถที่จะไปล้างแค้นอีกคนพวกนั้นน่ะได้อ่ะ ก็เลยต้องไปลงกับคนอื่นแทนไปอะไรอย่างเงี้ย ลงกับคนที่มีบุคลิกคล้ายแบบนั้นหรือเชื่อมโยอ๋องมีอะไรบางอย่างพอเชื่อมโยงเห็นอีคนนี้แล้วนึกถึงอีคนที่เคยอืทำร้ายเรามก็เลยจัดการซะอะไรอย่างนี้อือืมมอ๋อแบบนี้ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นพ่อของทิวลิปนางกลับไปแก้แค้นอะไรพ่อไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เอาลงที่ทิวลิปแทนอะไรอย่างนี้ปะหรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าแม่เป็นแบบเนี้ยแต่เพราะความเป็นลูกมันค้ำอยู่ทำร้ายอะไรแม่ไม่ได้อ่ะมันก็เลยไปลงกับหรือหรือจริงไม่รู้จูกหรือจริงๆแล้วอ่ะทิวลิปไม่ได้เป็นน้องนางเลยแต่นางเออกำบุลังคิดคลิกเมื่อกี้อยู่เป็นเหมือนน้องนางอาจจะไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วนางก็ไปแบบไปเชื่อมอะไรทำให้บางอย่างเอเข้าอเออ่ะอเพราะอาจว่าตอนที่หน้าซีนหน้ากระจกเห็นปะที่นางนึกภาพว่าเอ้ยเหมือนพี่น้องกันเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วนางก็ไปเชื่อมโยงที่นางโดนแม่แบบกดดันมาอีกว่าเออน้องแล้วจังหวะตายที่นางนู่นนี่จิ้มคิวอ่ะเห็นป่ะนางก็ไปนึกถึงซีนที่คิวไปจะจะจะข่มขืน ใชทิวลิ่ปแล้วนางก็บอกว่านี่คือสิ่งอะไรนะเพทำกัราะมึงทำบน้องกูน้องกูอะไรสักอย่างอ่ะใช่แล้วก็พูดมาอีกทีนึงแล้วเนี่ยที่นางก็เลยบอกว่านางไม่สามารถปกป้องได้อะนางก็เลยอืมมาทำกับทางนี้แทนแล้วคือะไรอย่างเงี้ยอกลายเป็นว่าอ้าวแต่ตอนแรกนะมึงอยากจะทำร้ายเขานี่แต่พอมาตอนนี้ปุ๊บมึงบอกว่ามึงทำเพราะว่าอีนี่ไปทำร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยคือคือมันลุงว่านางจะจับเหมือนป้าว่ามันจับเหมืบุคลิกอนมองทิวลิปมันอ่ะมันว่าจับเป็นน้องเป็นจุดสองชั้นน่ะเป็นน้องตัวเอเองอ่ะอคือเหมือนกับมันวิธีคิดนางแบบเพี้ยนไปหมดอ่ะเอออาจจะมามันอาจจะคิดจับคู่แว่าคนนี้คือปลกคนนี้คือน้องกูนะ ๆอืมเหมือนอาจจะแต่หรือว่าจริงๆแล้วนางก็ไม่ชอบน้องตัวเองด้วยนางก็เลยมาทำร้ายด้วยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราหรือไม่ก็ไม่รู้ก็อาจจะอยากแก้แม่จะแค้นเอาแต่น้อยด้วยหนึ่งเอคือเออแม่จะเอาแต่แล้วก็น้อยแม่นี่มันแบบจะเอาแต่น้องคิดว่าแม่รักแค่ซับซ้อนน้องอะไรอย่างไปหมดเงี้ยเนาะอืมก็เลยแบบสับสนไปหมดในตัวเองก็สับสนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะบางทีเห็นป่ะโอ้นางก็เสียใจมากที่นางโดนทิวลิปไล่ออกอ่ะเห็นไหมนางอืมเสียใจมากแต่อยู่ใช่ๆก็
อยากจะมาทำร้ายเขานู่นนั่นนี่มันเลยแบบมันก็เป็นไปได้นะว่าอืมคนแบบนี้น่ากลัวมากเลยเนาะน่ากลัวไซโคใช่พาธน่ากลัวน่ามากลักวไงโอ้เราลองนึกถึงตัวละครแบบโจ๊กเกอร์อย่างเงี้ยที่แบบอย่างนั้นนะเอคือน่ากลัวอเลยเห็นปะ แล้วเราอืทำอะไรมเขาไม่ได้อ่ะ เพราะว่านางไม่มีความผิดชอบชั่วดีพูดไปอืเหอะม อืพูดมไปเหอะกล่อมไปเหอะอ๋อแล้วลุงว่าที่ทิวลิปเขาไม่ที่นางไม่เชื่อเพราะว่าลุงว่าเพราะว่าเรื่องวาวาก็เป็นเต่ากับใบข้าวที่ร่วมมือกันนางรู้แล้อีกแล้ววเอออืมคือมันเป็นภาพเดิมเพราะว่าครั้งที่แล้วก็ภาพเนี้ยตอนที่นโมเข้าลงมาก็คือเต่าใบข้าวเอแล้วอือวาวาก็มเต่าใบข้าวอีกใช่แล้วที่แล้วทีเนี้ยมันฉลานางรู้ดแล้วว่าเรื่องโดนใส่ความวาวาโดนใส่ความมาจากเต่ากับใบข้าวเพราะว่าเต่ามันอืมพูดหมดแล้วไงจำได้ใช่ปะตอนที่หน้าคอนโดอะลุงก็เลยคิดว่านางกำลังอาจจะมีแผนอยู่ในใจแหละเหมือนที่เราคิดกันว่าที่ทำไมนางยอมคืนดีง่ายจังอ่ะ แต่วาวาแซ่บน่าสงเนาะสารจริงนะใช่อ๋อวาวาคือเอาจริงๆนางไม่มีอะไรเลยเหมือนที่ป้าพูดนั่นแหละไม่ซัหนูแค่บซ้อนเลกลับมาเยอะยหนูกลับมาเยอะได้แป๊บเดียวเองเปิดประตูใส่แว่นปุ๊บแล้วคือไอ้แต่ซีนคอนโดทิวลิปก็เราก็ลุ้นเนาะว่าอยากกลับเลยนอนนี่แหละ นอนนี่ลูกคือชีใบข้าวยังนอนได้เลยทำไมวาวาถึงไม่ให้นอนทำไมทิวลิปถึงไม่ล้างเพื่อนให้นอนกันมันดึกอาจจะคอนโดอยู่ใกล้ไงหรือจริงๆแล้วตลบหลังก็คือทิวลิปกับใบข้าวร่วมมือกัน จิ้มวาวา ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดมาเฉลยตอนท้าย ก็คือทิวลิปเป็น last boss เออเป็นผู้คุมใบแต่ข้าวอยู่ทีนึงอะไรเงี้ยแต่ทิวลิปชีเทิร์นน่ากลัวเหมือนกันนะเอโอ้อ โอ้ยแต่พอพูดถึงเรื่องซีนที่ทะเลาะกันเนาะอีบนดาดฟ้าโหซีนแรกอ่ะกินเปิดอ่ะโอ้โหเปิดมาไม่ได้แบบคือตรงนั้นมันไม่มีใครยอมใครเลยอ่ะแบบแล้วเล่นดีทั้งคู่เลยอ่ะอารมณ์มาแบบโอ้โหโอ้คือเอมโอ้มี่ยคือแบบใส่เต็มคือเราเคยคุยแล้วนะพลังชยานิดโอ้โหพลังของแพทอะน่ากลัวอืมแล้วเสียงเอมี่อะเสียงเล็กกว่าแพทเยอะเลยนะเออแต่แต่อาชีรมณ์มาเอาอยู่ ใช่แล้วซีนนั้นคืออารมณ์มาเต็มปากสั่นแบบงึกเลยอ่ะจังหวะที่แบบโกรธให้เราเห็นว่าคือโกรจริงธคนโกรธเต็มที่อ่ะคนโกรธโกรสุดธเสียใจแล้วอ่ะอืมคือถึงปากมันถึงออกมาสั่นขนาดนั้นน่ะ ใช่แล้วแบบเห็นว่าเช็คตัวเช็คเลยอะใช่ของคือแพทอะคือทิวลิปเองก็เห็นไหมจังหวะที่ง้างมือจะตบอะเอาจริงๆคือคนเรามันถ้ามันไม่โกรธสุดนะมันไม่มาจะง้างมือจะตบนะแต่ทิวแต่ลิปคือนางก็คนที่ยังมีเอมีอมีเซคันรู้ผิดด์ทอทอ่ะชอบชั่วเออดีเออนี่ไงใช่แล้วนางก็เลยมันหยุดทำให้ไว้เห็นเลยอ่ะว่าคนที่เป็นไซโคพาธกับอย่างนี้เนาะกับคนที่มีมันมีอืมคือเอาง่ายๆมันใช้คำว่าเพื่อนรักกันได้เลยสองคนนี้อะแล้วอยู่ๆมาเห็นว่าเพื่อนที่ตัวเองรักมากๆอ่ะมาทำแบบเนี้ยอืมนางเป็นคนยังจคิดทิวลิปแต่อ่ะนางำใช่ยังได้ว่าอุ้ยอย่างน้อยมันก็คือตอนที่กูไม่เหลือใครอ่ะอย่างน้อยมันก็ อืมช่วยปลอบโยนกูอ่ะก็เลยมันอะก็แค่ไม่ทำร้ายร่างกายอ่ะจำที่เราไปสัมภาษณ์น้องๆได้ไหมแล้วบอกว่าเป็นคนดีเข้าฉากกับแพทอะแล้วเออเออคือพวกคือได้เรียนรู้ได้พัฒนาการแสดงแล้วใส่กันได้เต็มแบบลุงว่าจังหวะที่เถียงอ่ะถ้าจำไม่ผิดอะไรมามันมีจังหวะหนึ่งที่เสียงมันซ้อนกันมาประโยคมันอืมซ้อนกันมาลุงว่าอันนั้นก็น่าจะเป็นเองพอไว้จากอิแพทนพอไว้ใช่ไหมเออส่งกันเนาะส่งกันนะเพราะว่าคนเถียงกันมันต้องแบบนี้โอ้แหละมันไม่ได้ร้อยคนมันไม่นี้พูดจบแล้วกูค่อยพูดมันมาแบบนี้แหละใช่ใส่กันไปอ่ะแย่งกันพูดอือ่ะมนี่แหมันเลยละคือการเรียลมากทะเลาะกันที่ถูกต้องมันไม่มีแล้วการแบบดูแล้วมันกลายเป็นสมจริงอ่ะ มันไม่มี A พูด B พูดมันคือ A กับ มัน B ไม่มีจังหวะหรอกว่าเอ้ยประโยคจบประโยคอีกคนนี้จบเถียงศพจบแล้วกูก็เถียงกลับอย่างเงี้ยมันมาอย่างนี้แหละเพราะว่าไอ้ต่างคนต่างพยายามที่จะเอาเหตุผลงัดเหตุผลมาพูดอ่ะเนาะมันก็แย่งกันใช่อย่างนี้แหละแล้วมันคือแล้วบทพูอืมดคือสาแก่สาแก้คือมึงมันขนาดเฮี้ยไง เต่าอยู่ตรงนั้นน่ะเต่ายังไม่กล้าเข้าไปแทรกกลางเลย ใช่คืออย่างคือเต๋าอ่ะมันเป็นตัวละครที่เริ่มรู้สึกสำนึกแล้วอย่างที่ป้าบอก อืมมันก็เลยเขาเรียกอะไรสำนึกอ่ะก็เลยยืนมันสำนึกได้เฉยๆยืเป็นตัวละครที่นเงีสำนึกได้ยบอ่ะเลือกที่จะเงียบเพราะมันรู้ว่าตัวเองผิดแล้วมันรู้ตัวอืว่าสิ่งที่มตัวเองทำคือผิดจริงๆอ่ะแล้วพูดถึงคุยมันเห็เล่นน่านเลยเนาะสงสารมากเลยอ่ะเออเหมือนเห็นเลยสามตัวละครสามแบบเลยอะคนหนึ่งรู้ผิดชอบชั่วดีอือืมคิดได้มก่อนที่จะทำ
อีกคนหนึ่งพลาดไปแล้วมาสำนึกได้อีกคนเราหนึ่งเสียใจคือไม่จมีเลยริงๆอีกคนนึงเออคืออย่างที่เราบอกกันเนาะตัวละครเต๋าอ่ะมันเป็นคนที่พอรักใครอ่ะมันทำทุกอย่างเพื่อเขาได้อ่ะไม่ว่าจะเกิดถูกหรือผิดอ่ะมันทำได้หมดเลยจะรู้ละคือเนี่ยถ้าเก่าถ้าสมมุติเนาะสมมุติว่าทิวลิปเลือกที่จะเอาเต่ามาเป็นหุ่นเชิดอีกคนหนึ่งอืมอ่ะลุงว่าเต่าก็ยอเต่าก็มยอมอ่ะอืคือ มคือสิ่งที่ซีรีส์เล่าอะว่าเต่ามันคิดได้แล้วจริงๆอะก็คือฉากที่นางโดนปล่อยคลิปเอนางอไม่ใช่ไปวอลแวร์ทิวลิปเลยเห็นป่ะไม่ไปใช่ด่าไม่ไปใช่โกรธไม่อะไรเลยอะคือใช่ยอมรับโดยดุษฎีว่าแบบอืมอืมคิดเราเปลี่ยนกันสิถ้าเต่าเปลี่ยนเป็นพี่คิวโอ้อีคิวดิบโดนพีคิวไปเดิตบไปละนไปตบแล้วเอออืม อีนั่นก็เลวสมควรนะ สมควรตั้งแต่ที่มันต่อยทอเอาจริงๆใบข้ามันก็เป็นคนเฮี้ยเนาะเราก็รู้เนาะแต่อืมมึงเป็นผู้ชายแล้วมึงไปตุ้ยท้องเขาไปตบเขาอย่างนั้นนะคือถ้าสมมติว่าตัวละครตัวเนี้ยเราไม่รู้จักแบ็กกราวด์ของใบข้าวมาก่อนเราไม่เห็นว่าเขาทำอะไรเนาะแล้วเขาอืมเป็นเหยื่อคนที่ถูกปล่อยคลิปอะอืแล้วมันมีผู้มชายคนหนึ่งเดินมาพูดอย่างเงี้ยเมันออมันชั่วมากเลย คือถ้าเกิดว่าเอ้ยมึงต่อยมึงตีเขาจังหวะที่ถ้าสมมุติว่าอีใบข้าวมันจะมาทำร้ายมึงอ่ะเออยังโอเคนะมึงป้องกันตัวแต่นี่คืออะไรอ่ะผู้หญิงไม่เล่นด้วยมึงก็ไปต่อยเขาไปตบเขางง ผู้หญิงบีบไปทีนึงผู้หญิงบีบแตร ดีเท่าไหร่แล้วมันมีแค่มือเปล่านะไม่มีมีดด้วยมันคงเจือนไปแล้วนะอืมจังหวะนั้นน่ะ ก็ขึ้นหิ้งไป2ค่ะอีพีเดียวโอ้ยโอ้แต่มันสนุกมากเลยอะมันเป็นซีรีส์ที่แบบซีรีส์ที่เครียดนะเอาจริงๆดูแล้วเครียดดูแล้วกดคนดูก็อ๋อกดดันนะแต่มันสนุกอ่ะมันสจริงนุกทุกซีนเลยอ่ะแล้วป้ารู้สึกว่าอีกหน่อยไม่รู้นะแต่รู้สึกว่าตัวของใบข้าวอ่ะจะคิวคนมากกว่านี้เว้ยลุงก็คิดเหมืมันอนป้ามันเหมือนนางแอคทีเวเมื่อตแล้วอ่ะมีหนึ่งแล้ใชวอ่ะ่แล้วพอนางกลบนางกลบผิดชอบชั่วดีกลบความแบบไอฉากร้องไห้แล้วนางหัวเราะอ่ะเอออันนั้นน่ะมันคือการจับคู่รีวอร์ดเว้ยว่าการคิวคนแล้วฉันจะได้รีวอร์ดฉันจะมีความสุฉันมีขอ่ะความสุขแล้วเนาะเออรู้สึกแบบอุ้ยฉันทำแบบนี้แล้วฉันมีความสุขจังเลยมันเหมือือนมมันเหมือนค้นพบตัวเองอ่ะมันเหมือนคนพบรีวอร์ดอ่ะเออเหมือนอืม เพิ่งค้นพบตัวเองตอนนั้นค้นพบรางวัลให้ตัวชีวิตอ่ะแล้วเห็นน่ากลัวป่ะเราถือไอ้นี่ไปตลอดยิ้มกับไอ้เนี่ยไขควงอ่ะแบบนี่แหละแบบนี้แหละฉันแล้วนางเจอแล้วถือติดมือมาเลยเนาะยิ้มกับไขควงก็คือยิ้มกับอาวุธที่นางใช้อ่ะแบบโอ้โหแล้วนี่คือผู้ช่วยที่ดีเลยอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี่คืออย่างนั้นอะ ดาบ Excalibur ของนาง เหรอคิงอาเธอร์เหรอเออคือแบบเห็นไหมเนาะนางอีซีนพร้อมประหาอีซีรนะนหน้ากระจกนั้นน่ากลัวจริงแล้วแพทเล่นดีมากเลยอ่ะแล้วฉันเกลียดซีนที่นางคิวพี่คิวมากคือกูเห็นอะไรส้มๆอ่ะกูเห็นไม่ชัดฉันไม่เห็นนะยังมันจะต้องมีแน่เลยอีคือเราส้มก็คิดเนาะว่าอีพีคิวน่าจะเป็นศพที่หนึ่งแต่เราไม่รู้เนาะว่าจะเป็นแบบไหนอะโดนด้วยอะไรอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหๆคือเห็นแล้วว่ามันเป็นอีส้มๆอ่ะแล้วคือมันเด่นออกมามันเด่นให้มันเราเห็นว่าส้มสะท้อนแสงนะเพราะมันเป็นอุปกรณ์ช่างอะเนาะใช่มันสะท้อนแสงอะมันมันอยู่ในที่มืดเวลาอยู่ในมืดมันจะสะท้อนแสงให้เห็นได้อะไรเงี้ยเห็นปุ๊บคืออีแต่ตอนนี้ส้นะเธอมๆนี่แหละอืมตอนนี้คนที่ฉันเป็นห่วงที่สุดพี่นโมพี่นโมมานอพี่นโม นรับค่าตัวพี่นโมนอนเฉยๆได้ค่าตัวด้วยวันนี้ ได้ค่าตัวเท่าชาวบ้านนะวันเนี้ยออกแค่นอนแค่นอนน่ะ พี่นโมค่ะพี่นโมตื่นไม่ถูกเวลาค่ะมาตื่นตอนที่นางไม่เทิร์นก็ไม่แน่แล้วไงนะจูกอาจจะตื่นมาแล้วตำรวจมาเก็บข้อมูลเลยไงฉันว่า หมายถึงว่าคนที่รู้คนแรกอาจจะเป็นตำรวจไงฉันว่าการหลับไปของพี่นโมอ่ะมันดีนะเว้ยเพราะตอนเนี้ยนโมไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นเลยนะอ๋อหลังจากที่หลับไปก็ไม่รู้เรื่องเลยนางไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นน่ะนางตื่นมานางก็จะมีความระแวดระวังอ่ะเออแต่ลุงคิดว่านางตื่นมานางอาจฉันไม่คิดแบบนั้นนางอาจจะนิ่งขึ้นด้วยเพราะว่านางอืมนางอาจจะแบบรู้แล้วว่าถ้าเกิดกูประเจออ่ะอีสองคนเนี้ยมันจะต้องทำอะไรกูอีกอืมฉันน่ะมีความรู้สึกว่านางอะด้วยความที่นางไม่รู้อะไรเพราะฉะนั้นถ้าข่าวเรื่องการที่นางปืนปุ๊บแพร่กระจายออกไปใบข้าวรู้ใบข้าวมานางก็จะแบบมึง เดี๋ยวกูจะต้องฟ้องทิวลิปกูจะต้องบอกตำรวจว่ามึงขับรถชนกูแต่ว่าทางที่ใบข้าวมาคือกูเตรียมดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์มาด้วยแล้วนี่มึงโดนแน่คือเอันนี้นะคือชีใบข้าวเนี่ยชีเป็นนักศึกษาแค่ปี 1เนาะอืม
ส่วนตัวคิดว่านางคงไม่สามารถจะเดินเข้าเดินออกเตียงคนไข้ได้ง่ายๆแน่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่น่าจะยังฉีดยาไม่ได้อ่ะอืมต่อให้นางนางชีทำก็เถอะแต่กล้องวงจรปิดมันมีในโรงพยาบาลนะนางอืมคงไม่น่าจะไปทำลายกล้องวงจรปิดโรงพยาบาลได้รอบเนี้ยผับก็มีกล้องวงจรปิดไม่แต่นางก็ยังไม่ได้ทำลายกล้องวงจอืมรปิดไงอย่างที่เราบอกนางแค่ไปตัดสายไฟตัดสายเคเบิลอะไรอย่างนี้ไงไม่หรคืออกฉันน่ะนึกไปจนถึงละครที่ฉันดูเรื่องอ๋ออื่นๆที่เอปลอมอตัวมาเป็นนางพยาบาลเข็นรถเข้ามาอ่านทั้งๆที่ตำรวจก็เฝ้าอยู่หน้ามันประตูก็มีโอกาสเป็นไปได้อันนี้ที่จุกคิดแต่มันก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ลุงคิดว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยมันไม่น่าจะมาแบบเวนั้นอืมแล้วส่วนตัวคิดว่าพี่นโมอ่ะไม่ตุยแต่ประเด็นคือตื่นขึ้นมาแล้วอ่ะยังเป็นคนดีคนเดิมหรือเปล่า มันไม่ใช่งงมาแล้วนี่ใช่ไหมแบบอะไรนะฮะอย่างเงี้ย ไม่หมายถึงว่านางจะเป็นอีกหนึ่งคนที่มาคอยจะกูอยากจะทำร้ายทิวลิปด้วยตัวกูเองอ่ะมึงมายุ่งอะไรด้วยอะไรอย่างนี้อ๋อหรือเปเออล่าไงอาจจะเป็นทางรอดนางก็ได้นะตื่นเป็นนางมาแล้วเจอเป็นนางกับพิษใบข้าวปุ๊บแล้วแบบว่าเธอเป็นใครอ่ะอย่างนี้ใบข้าวก็อ้าวความมึงจำเสื่อมจำอะไรไม่ได้นี่เออ อ๋ออันนี้ไปทางความจำเสื่อมอันนี้อ่ะแกล้งมันแบบแกล้งไงมาอีแกล้กเวย์นึง งความแกล้งความจำเสื่อมเนี่ยพี่นางกูซื้อไหม ก็รอด พี่ไม่กูซื้อไหมเพราะว่าแนวคิดนี่นี้เพราะว่าโทษนะเอาจริงๆนะต่อให้ลุงยกผ่านพุ่มเก้ายอดไปแล้วนะแต่ลุงก็ยังไม่ทิ้งประเด็นที่นางมีเมมเบอร์ใบข้าวมาได้ยังไงนั้นยังไม่ทิ้งนะ นี่เลื่อนคที่ณะพูดมาทั้งหมดเนี้ยเพื่อดักทางพี่กูนะพี่กูตัดต่อคือเราดักทางทั้งหมดแล้วพี่กูลุงอ่ะลุงยังแอบกลัวว่าไม่ใช่แบบว่าสรุปสุดท้ายคือนโมขัดขวางทุกคนเพราะว่าตัวเองคืออยากจะทำร้ายเองอ่ะคือส่วนโอ้ตัวไม่น่านี่คือเหยื่อมองว่าของกูอะไรอย่างเงี้ยมองว่าเรื่องมันเดินเร็วมากตอนที่เขาเฉลยว่าทิวลิปรู้แล้วทุกอย่างแล้วทิวลิปสงสัยแล้วทุกอย่างอ่ะอืมคือพอเปิดพอเปิดให้เห็นว่าทิวลิปรู้นะมันก็เลยแบบมันเปิดอย่างนี้เลยเหรอวะเปิดมันให้เห็นมันเปิดมันเปิดไวเหมือนกันเนาะ ใช่ ใช่ EP6เองอ่ะแล้วอย่าลืมว่าเรื่องนี้คือพิษสหายนะลุงก็เลยยังไม่ไว้ใจนะโม100%นะคือคะแนนเต็มร้อยอย่างน้อยต้อง99เก็บไว้99ก่อนอีก1%เนี่ยอาจจะยังไม่อาจจะไม่ใช่คนดีนะฉันเห็นอะไรอย่างหนึ่งฉันอยากมาถามเหมือนกันคือเอ่ตอนที่แม่เก็บของใบข้าวอ่ะโดนออกนอกห้องอ่ะ อืมอืมฉันเห็นรูปใบหนึ่งที่เขาเหมือนจงใจตั้งไว้บนสุดให้เราเห็นรูปคู่แกไปเข้าทิวลิปไงเออใช่ไหมใช่ไหมอืมซึ่งอันเนี้ยเราก็จะเห็นในเพลงไตเติ้ลเหมือนกันเนาะอืมฉันว่ามันแต่เบลอต้องมีอะไรปะคนหนึ่งนะเออฉันว่ามันต้องมีอะไรอันเนี้ยมันต้องเป็นหินอะไรสักอย่างสรุปแล้วคือเปล่าค่ะพี่โยนกูบอกโยไม่มีนให้เห็นอะไรค่ะ โย ก็คือนให้เห็นว่าเป็นรูปไม่เอาความสัมก็คือมีพันธ์นี้รูปอีใบข้าวอยู่แม่ก็เลยเก็บออกมาทิ้งเฉยเออๆค่ะ มันคือการโยนความสัมพันธ์นี้ทิ้งไป เออ่ะอแต่มันไม่รู้เหมือนกันคือสมมุติว่าถ้ามันจะเป็นฉากที่แบบทำให้เรากระตุ้นคิดคือถ้าเราเห็นรูปเนี้ยดันไปวางอยู่ที่บ้านของใบข้าวอ่ะคือถ้าใบข้าวเกลียดทิวลิปอ่ะมันก็คงแบบไม่แคร์กับรูปกรอบนี้แต่ถ้าเราเห็นว่าอีรูปเนี้ยมันดันไปวางอยู่ในเทริทอรี่ของใบข้าวขึ้นมามันก็จะมีบางจุดให้เราได้คิดไงเจ๊ลุงว่ามันอืมทั้งรักทั้งเกลียดนั่นแหละลุงคิดแบบนั้นลุงใช่ยังคิดมีความ แบบแบบนั้นอยู่คือมุมหนึ่งก็คือความรู้สึกขึ้นมาอยู่ๆก็อยากอยู่ๆก็รักมันขึ้นมาอยู่ๆก็เกลียดมันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยรักมากเกลียดมากไงก็เอไม่รู้ออืมแต่ทีเนี้ยสิ่งที่แบบทิวลิปทำมันก็แอบเสี่ยงนะฉันก็กลัใชวว่าทิวลิปจะ่ขึ้นหิ้งเหมือนกันนะคะต่อให้เป็นนางเอกก็เถอะ คือขึ้นหิ้งอาจจะยังไม่ขึ้นหิ้งเร็วๆนี้แต่กลัวจะไปอยู่เตียงต่อไปนี่แหละห้องถัดไปห้องฉุกเฉินถัดไปยาถัดไปอ่ะ คือป้ามองว่ายายใบข้าวนางนางเป็นคนตอนนี้นั่งฉลาดนางเป็นคนฉลาใช่ดแล้วป้าคิดว่าไอ้ไอ้รอยยิ้มที่นางหันหลังเดินเหมือนนางแบบอ่อยว่าแบบมึงกูรู้ว่ามึงจับกูได้อะไรอย่างเงี้ยที่เดินเข้าไปในแต่ก็ห้องใช่ไหมแต่ก็ไม่แน่เราอาจจะคิดมากไปป่ะหมายถึงไม่รู้ว่านางเห็นว่าพอเห็นว่าทิวทิวลิปกินลิปยอมพูดดีกับนางปุ๊บนู่นนั่นนี่นางก็อ่าขายไงก็เลยแบบเออแบบว่าไว้วางใจอะไรชะล่าใจเออก็เลยชะล่าใจสู้ต่อจะใช้คำนี้ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะชะคือ ล่าใจ
แบบว่าคือคิดใบข้าวว่าตัวเองทำสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเผลอเลอไปมันก็รีบเหมือนกันเนาะคือเหมือนกับเพิ่งกลับมาคุยกันได้แป๊บเดียวเริ่มเลยให้เข้าห้องแล้วอย่างเงี้ยเนาะให้กลับเข้าห้องอะไรเงี้ยตอนไม่แล้วใบนั้นก็อาจจะข้าวก็คือเดินแผนต่อเลยก็คือจะวางยาเขามั่งจะอะไรมั่งคือมันมาปุ๊บไม่มีแบบว่านั่งร้องห่มร้องไห้ระบายนู่นนั่นนี่กับเพื่อนเลยมาถึงก็ชงชาให้กินเลย แล้วมันชัดมากคือชงชาแก้วเดียวแล้วการเมองออตอนเขากินชาก็มองแบบกินดิแล้วผักกินไปยัง อย่างนี้ผักมองชาแบบว่าคเห็น่อยปะๆช้อนมองแล้วก็ผักชา เอ่อคือกูเห็นสายตากูก็ไม่กล้าแดกแล้ว แล้วมึงยัดเยียดกูจังเลย เออยัดเยียดให้รอบหนึ่งแล้วไม่นั่นอักอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยทีริบเนาะกินก็คือไอชาเนี่ยเราสงสัยตั้งแต่ EP แรกกันเนาะจุกเนาะที่บอกว่าอืมสังเกตดูถ้านางเหมือนที่เราบอกว่าถ้านางกินด้วยน่าจะไม่มีอะไรแต่อืมวันนั้นยังไม่กินนางดันไม่กินไงนางไม่กินแล้วก็อะไรซีรีส์พยายามถ่ายให้เห็นเชาออตคือลอใน ดอย่า EP งเงี้ยนั้นนางริน2 แก้วก็จริงเป็นของตัวเองแก้วหนึ่งก็อืมจริงแต่นางเอาไปถือเฉยๆพอเห็นทิวลิปกินปุ๊บนางก็เอาแก้วนางมาวางอืมมันน่าสงสัยจริงๆนั่นแหละเพราะถ้าไม่มีอะไรมันก็ควรจะกินด้วยกันถือมาแล้วนึกออกไหม คือมันอาจจะเป็นอาจจะไม่ได้มีอะไรก็ได้แต่คือคาโมไมล์มันหลับจริงส่วนตัวป้านะหรือว่าป้าเป็นคนหลับง่ายเหรอก็ไม่รู้แต่คือเวลากินแต่ว่าเวลาแบบกินคาโมไมล์อย่างเงี้ยมันจะหลับมันจะแบบผ่อนคลายป้ามาก ป้าลองไปดูยังมีใครแอบใส่ยาให้ป้า อะไรไหม เออแรงมาก ฉันซื้อฉันซื้อมาเองเจ๊ไม่มีใครอาจจะมีแอบใส่อาจจะมีใบข้าวสักคนหนึ่งอยู่กับป้า ตัวที่ป้าไม่รู้ตัว เออ อืมแต่พอนางบ้วนชาทิ้งเพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าเป็นสารพิษถ้าเป็นสารเคมีหรือเป็นยาอะไรเงี้ยมันน่าจะแบบซึมไปแล้วอ่ะใช่บ้วนทิ้งมันก็ไม่หมดเนาะเอออืมอ๋อเหรอถ้าเป็นแบบถ้าเป็นพวกยานอนหลับแรงๆเลยอย่างเงี้ยหรือเป็นยาพิษอะไรเงี้ยอืมแต่มันก็ ทิวลิปก็โป๊ะเกินคือกินคาโมไมล์ปุ๊บหาวเลยง่วงเลยโอ้โหมันต้องสัก10 นาทีลูกคือหนูง่วงเร็วคือหนูโป๊ะแบบแค่แบบต้องมาไม่ไม่ได้รอลุ้นไงอมทีนี้ก็ไว้นานไงต้องรอลุ้นแหละว่าอีพีหน้านโมฟื้นแล้วคำถามใครโทรมาวะเห็นปะไม่เห็นไม่เห็นเพราะว่าเขากล้องมาจับตอนที่กดชัตอืดาวน์มบุษยาเต่าไปแล้วปะแต่เต่าอยู่ในห้องสอบสวนเออเต่าไปอยู่กับตำรวจไม่น่าจะโทรได้นโมหรือไม่ก็เพิ่งลืมก็ที่บ้านตาปิอีกหรือเปล่าดที่บ้านอีกหรือเปล่าแม่อะไรอย่างเงี้ยๆไม่รู้อ่ะเพราะว่ารอบเนี้ยนะซีรีส์ไม่ได้จับมาให้เห็นว่าใครโทรไงให้เห็นใช่แค่ว่านางไปปิดเครื่องเลยหน้าจอมาก็เป็นแบบปิดเครื่องเลยแต่ก็ไม่แน่หรอกป้าเต่าก็อาจจะโทรมาได้ช่วงพักสอบสวนอะไรอย่างงี้ไงคืออาจจะโทรมาถามว่าเป็นไงบ้างอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแต่ห้องสอบสวนเอามือถือเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วไม่หมายถึงสอบสวนเสร็จแล้วเขาให้ออกมาพักอะไรอย่างงี้ไงอ๋อไทม์ไลเป็นตำรวจน์แบบไทม์ไลน์สลับใช่ไหมเอแบบอะไรอย่างเงี้ยป้าแต่มันขึ้นว่า emergency call นี่คือตอนจะปิดเครื่องมันก็ขึ้นถูกปะขึ้น SOS อ๋อไม่โชว์ไม่โชว์ว่าใครโทรยากอ่ะยากตอนเนี้ยคือตอนนี้เหมือนเริ่มเม็ดเข้ามาเหมือนมีเม็ดเข้ามาเรื่อยแต่สนุกจังเลยๆแต่ตอนต้นคลิปรีแอคเจ๊จุกว่าเจ๊จุกเป็นวาวาใช่ไหมบายเจ๊จุกเดี๋ยวลุงอะไรนะเดี๋ยวลุงเอาอาหารไปฝากนะ เอาจริง เอาอาหารไปฝาพอกเจ๊จุก พอนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยวาวานี่ใส่เหมือนฉันเลย ก็คือนิสัยสมควรตุยเหรอ นี่ใส่เหยอะเลย เออ นิสัยนิสัยสมควรตุยอย่างเงี้ยคือแล้วเนี่ยการคิดอะไรของนางคิดเหมือนฉันเลยคือถ้าเป็นคนอื่นอ่ะไปปล่อยคลิปชาวบ้านอ่ะจะไม่แสดงตัวค่ะอันนี้คือสวมแว่นมาเลยแล้วเดินมาโอเค ชัดดีเนาะอย่างเงี้ย โอเคไหมล่ะ แล้วตัวเองไม่ได้เป็นคนปล่เอออยด้วยนะประเด็นน่ะอืม ใส่ไปเยอะให้เขาเอาหน้าให้เขาเกลียด ให้เขาเกลียดเข้าไปอีกเออแต่ฉันเชื่อว่าทิวลิปจะต้องเอาคืนเออลุสุดงว่าลุงก็แอบคิดเหมือนป้าว่าทิวลิปตอนเนี้ยนางมาแผนซ้อนแผนแล้วๆแล้วทิวลิปป้าขอนะทิวลิปไม่ต้องไปขอความช่วยเหลือจากใครอีกทิเดี๋ยวโดวลิปไปก่อนนหมด
ทิวลิปไปขอความช่วยเหลือตำรวจค่ะลูก ไม่ต้องไปชวนเพื่อนแล้ว เออ แจ้ง แล้วถ้า ตำ น ร อน วจ ไม่หลั ค่ะ บ แจ้งตำรว ก็ จอย่างเดียว ถ้านอนไม่หลับก็เปิดเพลงกล่อมเด็กในมือถือฟังลูกหนูไม่ต้องไปเรียกใครมาอยู่ด้วยนะ นะขอ ไม่ต้องไปถามเขาว่ามันร้องเพลงกล่อ ไม่ ม แล้ เด็ ว ก ให้ เป็น มัน ไหม มานอนในห้องด้วยกันน่ะน่ากลัวชิบหายเลยเอาดีๆ เสี่ อื ยง ม มาก เกิดถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้แบบว่าแค่กลับมาเพื่อจะอยู่ด้วยคือตั้งใจกลับมาเพื่อฆ่าเลยอ่ะ คือ อืม ตายแล้ว ตอนนี้คือไปอยู่ศาลาเดียวกันแล้วกับวาวา ไม่หรอก จริง ทิวลิปนางรู้ นาง ทิวลิป เป็น รู้แล้ว นางเอกนางจะไม่ตุย ไม่ นางเป็นคนเขียนบท อ๋อโอเค โอ้ยจริง ๆ เอาจริงนะ คือเราได้ไปคุยกับน้องๆเนาะตอนที่ก่อนที่ซีรีส์จะเริ่มถูกไหม ใช่ จ ใช่ ริงๆทางครึ่งเรื่องก็อยากคุยอีกรอบนึงจะได้หยิกสักที เนาะ โอ้ แต่ไม่ เพราะว่าตอนนั้นน่ะคือเราถามอะไรยังไงนางก็ไม่ยอมบอกเพราะเราก็เข้าใจว่ามันสปอยไง เดี๋ยวมันจะสปอยนู่นสปอยนี่แต่นางบอกแค่อย่างเดียวว่า ทุกคนเป็นคนดี เลย ซึ่งคนดี นี่คนดี ขอบคุณค่ะ เนาะก็ประมาณนี้นะ EP นี้ เออ แล้วใครสังเกตเห็นอะไร มีทฤษฎีอะไร มี แอบ จุด เห็น เอ๊ะ สิ่ ตรง ง นั้น ไหน เอ สง อ สัยสิ่งนี้อะไรเงี้ยหรือว่า ใคร มี ที่ การ คิด ร่ ว่าว ม พี่ ยังไง นโม เนาะ ฟื้นมาแล้วอันตรายมา อืม เมากัน ก็ คือไม่ ว่า รู้ กั ว่าเรื่อน งนี้มีนิยายไหมแต่ถ้ามีเธออย่ามาเอาในนิยายมาพิมพ์บอกฉันตรงนี้ ไม่งั้นฉันจะใช้ไอ้ส้มๆนั่นแหละ ไม่งั้นไขควงอันนั้นจะไปหาเธอ โอเค ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามเนอะแล้วก็วันนี้พวกเรา3 คนขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันกับ EP หน้าวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครั สวัสดีค บ สวัสดีครับ บ บาย